วัสดีค่ะวันนี้มาทำไก่น้ำแดงกันนะคะเริ่มต้นที่นำไก่ไปทอดให้พอสุกอันนี้ทอดเสร็จแล้วนะคะจากนั้นนำหอมใหญ่ไปผัดในน้ำมันให้หอมนะคะตามด้วยมะเขือเทศคนให้เข้ากันใส่ซอสพริกไทย150มิลลิกรัมนะคะตามด้วยซอสมะเขือเทศ300มิลลิกรัมค่ะคนให้เข้ากันเติมน้ำเปล่าไป3ถ้วยใหญ่นะคะใส่รสดีปรุงรสนิดหน่อยค่ะนำไก่ที่ทอดลงหม้อได้เลยค่ะจากนั้นปิดฝารอ30 นาทีนะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะได้ไก่น้ำแดงที่น่ากินแล้ว